Hottest Actress Performance ผลงานนักแสดงจั่วยี่50ซีรีส์ดังเพื่อคุณโดยเฉพาะกด subscribe ก่อนคลิปนี้จะหายไป CK Series Addict ช่องรวมนักแสดงซีรีส์แนะนำเพื่อ FC โดยเฉพาะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจกันค่ะ Fiery Love หรือความรักอันร้อนแรงนักแสดงคือจั่วอี้และหวังอี้หรานเรื่องย่อเขาเข้าหาเธอภายใต้หน้ากากของการคุ้มครองโดยใช้ความซื่อสัตย์เป็นเหยื่อล่อเพื่อวางกับดักเขาปลอมตัวเข้าไปในโลกของเธอและสุดท้ายก็ตกหลุมรักเธอเช่นกัน Mr. Fu, I've saved your life. หรือคุณฟู่ฉันช่วยชีวิตคุณไว้นักแสดงคือจั่วอี้และเฉินเฮาหนานเรื่องย่อปรมาจารย์อภิปรัชญาจุติเป็นเจียงชูว่านผู้มองเห็นเวลาชีวิตของผู้คนเธอใช้พลังหาเงินจนกลายเป็นปรมาจารย์ฮวงจุ้ยชื่อดังก่อนจะพบฟู่เหยียนอันเศรษฐีใกล้ตายและค้นพบว่าฮวงจุ้ยตระกูลของเขากำลังดูดพลังชีวิตพร้อมความลับอันตรายที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง Peach Blossom Face หรือหน้าราวดอกพีชนักแสดงคือจั่วอี้และเหยียนซีเสียนเรื่องย่อเทพภูเขาโมหยวนสูญเสียคนรักมนุษย์ในคืนก่อนแต่งงานเขาแลกทุกอย่างเพื่อเธอได้กลับชาติมาเกิดแต่คำสาปทำให้เธอไม่เคยมีชีวิตเกิน25ปีและเขาต้องเกิดใหม่เป็นปีศาจ 1,000 ปีต่อมาเธอกลับมาเกิดใหม่อีกครั้งในวันที่ใกล้ครบ25ปีโชคชะตาพาทั้งสองกลับมาพบกันอีกครั้ง Dangerous Contract หรือสัญญาอันตรายนักแสดงคือจั่วอี้และจางเป่ยซีเรื่องย่อเพื่อช่วยชีวิตเพื่อนสนิทเมิ่งเหรายอมทำสัญญาเป็นคนรักปลอมของมหาเศรษฐีผู้เย็นชาเสินซือหลินแต่แผนรับเงินแล้วหนีกลับพังเมื่อเขากลายเป็นฝ่ายคลั่งรักจนวันที่เธอรู้ว่าตัวเองเป็นแค่เครื่องมือทุกอย่างพลิกจากรักปลอมเป็นเกมอันตราย Spring After the Wildfire หรือใบไม้ผลิหลังไฟป่านักแสดงคือจั่วอี้และจางถิงหรุ่ย Sir please guide me หรือนายท่านโปรดแนะนำนักแสดงคือจั่วอี้และดุ้นเหมยหยางเจ๋อป๋อและเย่ห้าวหรานหนี่ไคเจี้ยเรื่องย่อร้านเซินสาวออฟฟิศธรรมดาถูกระบบดึงเข้าสู่นิยายและต้องรับมือกับโหมดรักสุดวุ่น1-4เมื่อพระเอก4สไตล์ต่างบุคลิกพร้อมบุกชิงหัวใจเธอ I love her madness หรือฉันรักความบ้าคลั่งของเธอนักแสดงคือจั่วอี้และจางถิงหรุ่ยเรื่องย่อถังจินรอดตายจากการถูกแม่เลี้ยงฆ่าและกลับมาในตัวตนใหม่เพื่อแก้แค้นโดยเหอเย็นเฉินผู้รู้ความลับคอยแต่งงานปลอมและช่วยเธอจากเงามืด Mrs. Nan's Husband Selection Strategy หรือกลยุทธ์การเลือกสามีของคุณหนานนักแสดงคือจั่วอี้และหวังหนานเรื่องย่อซูชิงหวนปฏิเสธการแต่งงานคลุมถุงชนจึงปลอมตัวเป็นสาวบ้านนอกเพื่อทำลายการมั่นแต่เหตุไม่คาดคิดกลับเปิดโปงตัวตนของเธอจากแผนหนีกลายเป็นจุดเริ่มต้นของรักวุ่นๆเมื่อ3พี่น้องตระกูลหนานเริ่มแผนชิงหัวใจเธอ Picky girl listens to her heart's voice to save me love moving forward หรือ Picky girl ฟังเสียงหัวใจนักแสดงคือจั่วอี้และเฉินเจิงหยางเรื่องย่อในสถานการณ์ที่ดูเหมือนสิ้นหวังเธอได้รับการช่วยเหลือจากเฟิงฮวนเชาเธอเดินทางย้อนเวลากลับไปรักษาพระเอกในวัยหนุ่มและสร้างความผูกพันกับเขาศีรษะของเขาถูกพันด้วยผ้าพันแผลจนกระทั่งพบว่าชายหนุ่มคนนั้นคือเฟิงฮวนเชา Love in early summer. หรือความรักในต้นฤดูร้อนนักแสดงคือจั่วอี้และหวังอี้หรานเรื่องย่ออันชูเซียถูกใส่ร้ายและถูกเนรเทศตั้งแต่อายุ18 7 ปีต่อมาเธอกลับปักกิ่งในฐานะดีไซเนอร์ระดับโลกจากหญิงสาวไร้เดียงสาสู่ราชินีแห่งการแก้แค้น She was naughty
หรือเด็กดื้อนักแสดงคือจั่วอี้และเจ้าเจิ้นตงเรื่องย่อ 9 ปีก่อนเขาสัญญาจะดูแลเธอจนแต่งงาน 9 ปีต่อมาเธอคิดว่าทุกอย่างเป็นแค่หน้าที่จนวันที่แต่งงานเธอจึงรู้ว่าเบื้องหลังความเคร่งขรึมคือความรักที่เขาซ่อนไว้ตลอดมา Black Moon Night She's Full of Lies หรือแสงจันทร์สีดำเธอเต็มไปด้วยคำโกหกนักแสดงคือจั่วอี้และเฉินหยุนถิงเรื่องย่อจากตัวประกอบที่ตายอย่างน่าเศร้าเธอเกิดใหม่เพื่อแก้แค้นแต่กลับถูกชายอำนาจ3 คนอัจฉริยะแต่คลั่งตกหลุมรักพร้อมกัน Obediently entering the game young master her indulges in unrestrained pampering หรือเข้าร่วมเกมอย่างเชื่อฟังนักแสดงคือจั่วอี้และหวังหนานเรื่องย่อเจียงหยูถูกกักขังและบังคับให้แสร้งเป็นบ้าเพื่อยึดมรดกเธอจึงใช้ตัวเองเป็นเหยื่อล่อลากคุณชายเหอเหลียนเข้าสู่เกมแก้แค้นเพื่อหนีออกจากคฤหาสน์ฝนไม่สิ้นสุด The truth came out the country heiress was actually a living ancestor หรือความจริงปรากฏออกมาทายาทเศรษฐีจากชนบทคนนั้นแท้จริงแล้วคือบรรพบุรุษที่ยังมีชีวิตอยู่นักแสดงคือจั่วอี้และหลิวห้าวหยวนเรื่องย่อสร้างหนิงคุณหนูจากตระกูลขุนนางโบราณข้ามเวลาสู่ยุคปัจจุบันจากที่ถูกดูแคลนว่าไร้มารยาทกลับทำให้ทั้งตระกูลตะลึงเมื่อพบว่าเธอคือผู้ยึดขนบชั้นสูงยิ่งกว่าหัวหน้าบ้านเอง Love Without a Home หรือความรักไม่มีบ้านนักแสดงคือจั่วอี้และต้วนเหมยหยางเรื่องย่อสู้เหมยถูกบังคับให้ทิ้งรักแท้และแต่งงานในนรกชีวิตคู่สูญเสียพ่อถูกจองจำทั้งที่ตั้งครรภ์5 ปีต่อมาเธอได้พบรักเก่าอีกครั้งท่ามกลางความรักความแค้นและการไถ่บาป Palace of Fortune หรือความเจริญรุ่งเรืองในวังนักแสดงคือจั่วอี้และตู้ย่าไฟเรื่องย่อหลินเจียซีพบโทรศัพท์วิเศษที่พาเธอข้ามโลกสู่ราชสำนักเพื่อกลับบ้านเธอต้องขายของในวังจนเข้าไปพัวพันการเมืองก่อนจะจับมือเจ้าชายฝ่ากบฏและกลับโลกเดิมอย่างมีความสุข A Little Princess หรือเจ้าหญิงน้อยนักแสดงคือจั่วอี้และซุนเย่อเรื่องย่อหลังคว้ามงความงามหลี่หมิงจูย้ายเข้าบ้านเจ้าหญิงเธอร่วมมือกับเพื่อนร่วมชั้นไล่ตามความฝันและสืบความจริงเบื้องหลังการตายของพ่อ Inescapable Love หรือรักไม่อาจหลีกหนีนักแสดงคือจั่วอี้และหวังไคมู่เรื่องย่อนับตั้งแต่พ่อของเธอถูกจำคุกเธอแซงทำเป็นนอกใจและเลิกกับคนรัก6 ปีต่อมาลูกชายของเธอต้องการรักษาพยาบาลพ่อของเด็กคิดว่าเธอเป็นพวกเห็นแก่เงินจนกระทั่งการตรวจ DNA เปิดเผยความเข้าใจผิดของเขา Granny Have Mercy หรือคุณยายโปรดเมตตาด้วยนักแสดงคือจั่วอี้และหยูซิงเฉินเรื่องย่อหลงหมามี่ข้ามโลกมาอยู่ร่างใหม่ในยุคปัจจุบันถูกครอบครัวลุงรังแกและหวังยึดทุกอย่างเธอจึงลุกขึ้นทวงศักดิ์ศรีเปิดโปงความจริงและเอาคืนด้วยพลังจากอดีตI Love Someone Else หรือฉันรักคนอื่นนักแสดงคือจั่วอี้และหวังเยี่ยนซินเรื่องย่อ10 ปีของชีวิตคู่ที่สมบูรณ์แบบพังทลายจากคำละเมอของลูกชายเมื่อรู้ว่าสามีแต่งงานเพื่อแก้แค้นจีอันหนิงจึงถอนทรัพย์มหาศาลและฟ้องหย่า You Who Shine as Brightly as Ever หรือคุณยังคงเปล่งประกายนักแสดงคือจั่วอี้และเฉินห่าวหนานเรื่องย่อคืนเมาเปลี่ยนชีวิตเจียงเหวินปฏิเสธความสัมพันธ์ที่เกิดกับกู่หมิงลู่ก่อนจะกลับมาพบเขาอีกครั้งในที่ทำงานเดียวกันเมื่ออดีตความลับและมือที่3ปะทะกันในบริษัทเดียว Mrs. Lee always wanted to play villains หรือคุณนายหลี่อยากรับบทตัวร้ายนักแสดงคือจั่วอี้และเฉินเจิ้งหยางเรื่องย่อเด็กสาวกำพร้าคว้าที่ 1การสอบศิลปะแต่ถูกแย่งโอกาส5 ปีต่อมาเธอพัวพันกับมหาเศรษฐีเมืองใหญ่และก้าวสู่วงการบันเทิงพร้อมเผชิญหน้าศัตรูเก่าค้นความจริงและตามหารักแท้แลนคิงซีหรือหลานชิงซีนักแสดงคือจั่วอี้และจั่วหมิงเรื่องย่อเซี่ยว่านหนิงสละทุกอย่างเพื่อครอบครัวแต่กลับถูกใส่ร้ายและทอดทิ้งเธอจึงตัดขาดอดีตลุกขึ้นพึ่งตนเองและใช้ชีวิตตามชะตาที่เลือกเอง My Mermaid Husband หรือสามีเงือกนักแสดงคือ
จั่วอี้และเฉินเฮาหนาน เหอเจี้ยนฉี ต้วนเหมยหยาง หวังอี้หราน เรื่องย่อ องค์หญิงนางเงือกถูกส่งมายังโลกมนุษย์เพื่อปกป้องชีวิต ขณะที่ผู้พิทักษ์ทั้ง 4 ปลอมตัวเป็นหมอ ดารา CEO และมาเฟียออกตามหาเธอ ก่อนความจริงและตัวตนที่แท้จะค่อยๆถูก Love at the first light of dawn หรือรักแรกพบในแสงอรุณรุ่ง นักแสดงคือ จั่วอี้และหวังหนาน เรื่องย่อ เหตุไฟไหม้ฆ่าชีวิต2 ครอบครัว และทำลายความรักของซูชิง 5 ปีต่อมา เธอกลับมาในฐานะคู่หมั่นประธานคนใหม่ เพื่อเปิดโปงความจริง และเผชิญความรักที่ซับซ้อนอีกครั้ง Clouds Cover the Moon หรือเมฆบดบังดวงจันทร์ นักแสดงคือ จั่วอี้และเฉินเฮาหนาน เรื่องย่อ คู่รักร้านเสื้อผ้าผู้ดูแสนธรรมดา แท้จริงคือมือสังหารและสายลับที่ซ่อนตัว เมื่อความลับถูกเปิดเผย ความรักจึงต้องเผชิญบททดสอบชีวิตและความตาย The top sales queen only wants to make money หรือราชินีแห่งยอดขายต้องการแค่หาเงินเท่านั้น นักแสดงคือ จั่วอี้และเฉินเจิ้งหยาง เรื่องย่อ ซินเย่แชมป์นักขายข้ามเวลามาเป็นราชินีแห่งต้าฉีท่ามกลางการไล่ล่าขององค์ชายและจักรพรรดิเธอเลือกใช้ตำแหน่งราชินีหาเงินก่อนหนีเพื่อเอาตัวรอด Singing Star embraces you into the courtyard หรือรักนิรันดร์นักแสดงคือ จั่วอี้และหลัวเจียฉี เรื่องย่อ สู้เฉินซิงตามหาพ่อของลูกเพื่อช่วยชีวิตเด็กน้อยและได้พบฮั่วเซ่าถิงชายที่โชคชะตาถูกแย่งชิงจากคนแปลกหน้าสู่พันธมิตรและความรักท่ามกลางการต่อสู้กับศัตรูของตระกูล Mrs. Lu's Solo Beauty หรือความงามของคุณลู่นักแสดงคือ จั่วอี้และกูหมิงหัน เรื่องย่อ ลู่หนิงเคยสละทุกอย่างเพื่อพี่ชายทั้ง 6 แต่กลับถูกขับไล่และตายอย่างน่าเศร้าเพราะน้องสาวบุญธรรมแย่งทุกอย่างไป เมื่อได้เกิดใหม่เธอตื่นรู้ตัดขาดครอบครัวไม่ช่วยไม่ยอมไม่ให้อภัย ลู่หนิงลุกขึ้นพึ่งพาตัวเองเปิดโปงความจริงและใช้ชีวิตเพื่อตัวเองอย่างแท้จริง You are not the one I love หรือคุณไม่ใช่คนที่ฉันรักนักแสดงคือ จั่วอี้และหวังเฉินเผิง เรื่องย่อ ในวันที่ถูกขอแต่งงานหลินโมคนรักของเจียงเฉินกลับถูกฆ่าตายเพราะถูกเข้าใจผิดเป็นประธานหนุ่มกู่หยูเพื่อแก้แค้นเจียงเฉินเข้าใกล้กู่หยูแต่กลับตกหลุมรักเงาของคนรักในตัวเขาเมื่อความรักคือการหลอกลวงและความแค้นคือจุดเริ่มต้นสุดท้ายเจียงเฉินรักใครกันแน่ My heart recognized you before I did หรือหัวใจของฉันรับรู้ถึงคุณก่อนที่ฉันจะรู้ตัวเสียอีกนักแสดงคือ จั่วอี้และหวงห้าวเหวิน เรื่องย่อ ชาติที่แล้วเธอตามจีบเขา 6 ปีแต่ถูกเมินเมื่อย้อนวัยกลับมาเธอเลือกไม่รักเขาอีกกลับกลายเป็นเขาที่ตกหลุมรักเธอก่อน He got married in the flash to his poor unrequited love after losing his memory หรือหลังจากสูญเสียความจำเสื่อมฉันก็รีบแต่งงานกับแสงจันทร์สีขาวผู้น่าสงสารนักแสดงคือ จั่วอี้และด้วนเหมยหยาง เรื่องย่อ เศรษฐีนีถูกแฟนหักหลังบังเอิญพบประธานปลอมตัวเป็นคนส่งของทั้งคู่แต่งงานสายฟ้าแลบแซงจนซ่อนตัวตนจนสุดท้ายรักแท้ชนะทุกความลับ Mr. Hua I cured your depression หรือคุณฮั่วรักษาอาการซึมเศร้าหายแล้วนักแสดงคือ จั่วอี้และหวังหนาน เรื่องย่อ นักธุรกิจผู้ประสบความสำเร็จต้องต่อสู้กับภาวะซึมเศร้าจนได้พบจิตแพทย์สาวผู้ช่วยดึงเขาออกจากความมืดท่ามกลางงานกดดันความรักค่อยๆเยียวยาหัวใจทั้งสอง A Suffocating Marriage หรือชีวิตสมรสที่น่าอึดอัดนักแสดงคือ จั่วอี้และหวังหนาน
เรื่องย่อจากคุณหนูผู้ร่ำรวย เจียงหนานถูกบังคับสู่ชีวิตแต่งงานนรก เมื่อพบว่าสามีผู้เป็นนักการกุศล คือปีศาจในครอบครัว เธอจึงต้องลุกขึ้นเอาชีวิตรอด และหาทางกำจัดเขาให้สิ้นซาก After my comeback, I transformed myself and amazed the 80s หรือหลังจากกลับมา ฉันได้เปลี่ยนแปลงตัวเองและสร้างความประหลาดใจในยุค 80 นักแสดงคือ จั่วอี้และหม่าเสียวอือ เรื่องย่อ นักวิจัยสกินแคร์ถูกหักหลังและวางระเบิด เมื่อลืมตาขึ้น เธอกลับย้อนเวลาสู่ยุค 80 เพื่อแก้แค้นและเริ่มชีวิตใหม่อีกครั้ง Reborn as a crow and turns into a lucky koi หรือเกิดใหม่เป็นอีกาแล้วกลายร่างเป็นปลาคาร์ฟนักแสดงคือจั่วอี้และตู้เผยหยวน เรื่องย่อ เย่เสี่ยวเมิงเกิดใหม่ในร่างหญิงที่ถูกบังคับให้แต่งงานจนฆ่าตัวตาย เมื่อรู้ว่าทุกความโชคร้ายมาจากการใส่ร้ายของแม่ เธอจึงลุกขึ้นขัดขวางชะตาและเอาคืนทุกอย่าง Mr. Hua the new intern seems to be your wife หรือคุณฮั่วดูเหมือนว่าเด็กฝึกงานคนใหม่จะเป็นภรรยาของคุณ นักแสดงคือจั่วอี้และหวังหนาน เรื่องย่อซ่งซิงหนิงแต่งงานปลอมเพื่อหาเงินรักษายาย บังเอิญตรงกับฮั่วอยู่ส่วนที่ต้องการคู่สมรสหลอกเพื่อธุรกิจ 1 ปีต่อมาทั้งสองกลับมาพบกันอีกครั้งในที่ทำงานเดียวกัน พร้อมความเข้าใจผิดที่ทำให้ความสัมพันธ์ซับซ้อนเกินคาด The return of the beloved wife CEO Hua obediently submits to his abuse หรือการกลับมาของภรรยาที่รัก CEO ฮั่วจำใจยอมต่อการถูกทารุณกรรม นักแสดงคือจั่วอี้และหวังเยี่ยนซิน เรื่องย่อซินเดอเรลล่าถูกหลอกจนท้องและหนีไปพร้อมใบหย่า 5 ปีต่อมาเธอกลับมาพร้อมลูกสาวอัจฉริยะ แต่กลับถูก CEO ดึงกลับเข้าสู่เกมรักอีกครั้ง The Two-Faced Heiress หรือทายาทสาวสองหน้า นักแสดงคือจั่วอี้และหวังยี่หาน เรื่องย่อ มู่ว่านว่านคือเย่เกอ นักท่าหญิงอันดับหนึ่ง ภารกิจลอบสังหารกลับกลายเป็นคืนต้องห้ามกับคุณชายฮั่ว ก่อนที่เธอจะหนีไปทิ้งปริศนาและชะตากรรมที่พันกันไว้เบื้องหลัง CEO G's ex-wife is a big shot หรืออดีตภรรยาของ CEO G เป็นผู้มีอิทธิพล นักแสดงคือจั่วอี้และหม่าเสียวอือ เรื่องย่อ เมื่อสามีไม่ใส่ใจเซียเชียงเหอตัดสินใจหย่าและกลับมาเป็น CEO แต่เมื่อเธอจากไปเขาจึงรู้ว่ารักและคิดถึงเธอ Why was the CEO's wife like that หรือทำไมภรรยาของ CEO ถึงแสดงพฤติกรรมแบบนั้น นักแสดงคือจั่วอี้และจั่วหมิง เรื่องย่อ นักออกแบบอัจฉริยะช่วยสามี CEO ฝ่าวิกฤต แต่กลับพบอดีตเพื่อนร่วมงานแอบสวมรอยเป็นภรรยา ก่อนจะรู้ว่ามีแผนสมคบคิดใหญ่ซ่อนอยู่เบื้องหลังI actually married my abstinent god in a flash หรือฉันแต่งงานแบบฉับพลันกับชายที่เป็นผู้ถือพรหมจรรย์ นักแสดงคือจั่วอี้และหวังเยี่ยนซิน เรื่องย่อ ซูหลี่ตื่นมาพร้อมความทรงจำหายไป 5 ปี พบว่าตัวเองแต่งงานกับรักข้างเดียวสมัยเรียน เมื่อเขามีรักเก่าอยู่แล้ว เธอจึงเลือกหาเงินมากกว่าหัวใจMr. Fu stop chasing her the young lady is a fake หรือคุณฟู่โปรดหยุดตามตื้อเธอเถอะ นักแสดงคือจั่วอี้และหม่าเสียวอือ เรื่องย่อ เซี่ยเหนียนถูกฟู่จิ้งหยานบังคับให้อยู่ข้างกาย เพราะหน้าคล้ายน้องสาวเขา เธอแซงโง่เพื่อใช้เขาแก้แค้น จากเกมผลประโยชน์กลายเป็นคู่หูและความรักที่คาดไม่ถึง I will never fall in love with you againหรือฉันจะไม่ตกหลุมรักคุณอีกแล้ว นักแสดงคือจั่วอี้และหม่าเฉียนฮวน เรื่องย่อ หลินเต้าเหยาข้ามไปในนิยายเป็นตัวประกอบที่มีจุดจบโหด เธอพยายามหนีพระเอกเพื่อเอาชีวิตรอด แต่กลับเปลี่ยนชะตาดึงดูดหัวใจเขาและพลิกตอนจบให้ตัวเองกลายเป็นนางเอก After a whirlwind marriage she was spoiled rotten by a stoic tycoon หรือหลังจากแต่งงานอย่างรวดเร็วเธอก็ถูกตามใจจนเสียคนโดยมหาเศรษฐีผู้เย็นชา นักแสดงคือจั่วอี้และจางเสี่ยวเจีย เรื่องย่อ
ซีเหลียนเป็นลูกที่ถูกมองข้าม ถูกครอบครัวบังคับขายเพื่อเงินแต่งน้องชาย เมื่อแผนล้มเหลว เธอและยายถูกไล่ออกจากบ้าน ชีวิตที่ไร้ค่าในสายตาครอบครัวกลายเป็นจุดเริ่มต้นของชะตาใหม่ My sweetheart is spoiled by you หรือถูกตามใจจนเสียคน นักแสดงคือจั่วอี้และหวังเยี่ยนซิน เรื่องย่อเว่ยหยินเซียนใฝ่ฝันแค่ได้เรียนต่อ แต่ถูกครอบครัวใช้ความรุนแรงขวางทาง ขณะที่ฟู่ส่วนอี้ถูกกดดันให้ละทิ้งพรหมจรรย์เพื่อสืบสกุลสองชีวิตที่มีเป้าหมายต่างกัน ถูกดึงมาพัวพันด้วยโชคชะตา The Witty Life of a Female Doctor หรือชีวิตสุดเฉลียวฉลาดของแพทย์หญิง นักแสดงคือจั่วอี้และเฉินป๋อเฉียว เรื่องย่อ แพทย์หญิงผู้แกร่งตกลงแต่งงานปลอมกับชายที่ถูกกดดันจากครอบครัว จากคู่ร่วมมือความไว้ใจค่อยๆแปลเปลี่ยนเป็นความรัก ก่อนแผนร้ายจะเข้ามาทดสอบหัวใจทั้งสอง In the next life I promise you a lifetime of tenderness and care หรือในชาติหน้าฉันสัญญาว่าคุณจะอยู่กับฉันด้วยความรักความเอาใจใส่ตลอดไป นักแสดงคือจั่วอี้และเฉินป๋อเฉียว เรื่องย่อเหวินหนานตายเพราะสามีไม่ยอมมาช่วย แต่กลับย้อนเวลากลับมาก่อนเกิดเหตุ3 เดือน เธอเลือกหย่าทันที สละทรัพย์สินทั้งหมด ทิ้งสามีไว้กับความตกตะลึงและความเสียใจ A scumbag boyfriend ran away from their wedding and she immediately remarried a billionaire หรือแฟนหนุ่มเลวหนีงานแต่งงานไป และเธอก็แต่งงานใหม่กับมหาเศรษฐีทันที นักแสดงคือจั่วอี้และเหเจี้ยนฉี เรื่องย่อเวินซูเหยาถูกคู่มั่นทิ้งก่อนแต่ง กลับต้องแต่งงานตามสัญญากับประธานฟู่เหนียนเฉิงท่ามกลางแผนร้ายของอดีตคู่มั่นและศึกแย่งอำนาจตระกูล